สบายดีพี่น้องโอ้สบายดีพี่น้องน้องฮอดพังเล่าเฮาขี่ขามไปสี่คำไปเที่ยวงานพุท่าพระนงพี่น้องรถแล้วอะไรลูกพี่เขาเอาลูกเช้าเจ้าโค้งรถได้เหรอโมแมนบอกร้านบอกไปน้องไปไทยเห็นไหมคนลายรีพี่น้องซื้อปีเรือมาได้พี่น้องเด้อลงเรือพี่น้อง30 ปีต่อคนพี่น้องปีนี้สามารถทำได้แต่6 โมงเช้า6 โมงแรงเด้อพี่น้องครั้งแรกเขาออกไปแล้วลำนะเฮ้ยมาพนักงาน4 ปีมาซอยกันเด้อค่อยๆเด้อพี่น้องเด้อค่อยไปค่อยมาพี่น้องค่อยเฝ้าให้ฟังพี่น้องคนลายตัวได้บัตรได้ที่กันว่ากันเดินกลับมาทางในอยู่เด้อพี่น้องจะไปหยุดแต่งทางกันพี่น้องยับกลับมาพี่น้องยังคือลุ่มๆเขาเนี่ยเอามาทั้งชนพี่ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อพนักงาน4 ปีเขาก็ที่หลายคนอยู่เขาคือย่านเลยคือบริยานเขาย่านบ่ทันนี่คนละ30 ปีต่อคนพี่น้องลงหอดเธอเรียบร้อยพี่น้องคนเต็มลายรีพี่น้องเอ้ยอัดเต็มเนาะเรือก็ยังให้อีกปีบ่ยังปีให้อีกบ่เดี๋ยวเขาก็ฉีกตรงนึงพี่น้องชาวไทยที่เดินทางกลับประเทศพี่น้องเอาตัวเรือพี่น้องสั่งสีได้เงินเนาะค่อยไปค่อยมาเลยพี่น้องไอ้แจ้ก็อยากให้จัดงานระดับพนมจะเดือนนึงคนลายรีต้องคนเนี่ยที่ลงมาหอดพี่ตัวน้ำแต่คืออากาศจะดีพี่น้องคนเต็มเลยพี่น้องเอ้ยลายรีพี่น้องแต่ละครั้งแรกที่เขาขี่ไปเที่ยวนครพนมเนาะน้ำขาดกินแกงกระเบ้าน้ำขาดกินแกงกระเบ้าพี่น้องแกงกระเบ้าเต็มคนเลยโอ้ลายอันนี้ปากชีพน้องชีบางไทยเพราะคันจิเมนบจักคือกันตั้งหน้าเข้ากับขามคือกันบอกตั้งหน้ากับมีเนาะน่าดีนะกูอยากลงทำไมไม่ลงมันจะได้จีบได้แล้วค่ะพอทานกันเนาะความคว้าไปให้ได้ยากมากเลยการยังคงเป็นยอดว่าจะลองข้างลงคนไหนยังคนนะประมาณในเฮือนี่ประมาณ100 คนเฮือใหญ่เลยโอ้เทศกาลนี่ชุดสุดเลยนะพี่น้องเอ้ยนี่หันไปทางไหนนี่โดนมันไม่ได้หมดแสงจอโทรศัพท์เนาะคนล่างลงมาตรงนี้นะน้ำคลองเท่านี้บกกว้างปานใดเนาะน้ำคลองมันบกกว้างปานใด พ
มาถ่ายเองเนาะพี่น้องป๊าดคือขาดขนาดนี้ตุ้มต่ำเลยว้าคนนี้พี่น้องเต็มต้องเข้ากับเต็มของเขากับเต็มโอ้ยลายเห็นบอกพี่น้องง้อนะในการโคอย่าพูดพ่อจะยังมันง้อบอก ไปถามเขาเจ้าดิ ไปไหนเว้นแต่ขางนี่เด้อบัดนี้พี่น้องปูเมื่อปูมาสำกันเลย อันนี้พังนครพนมพี่น้องจังหวัดนครพนมเฮากำลังสิฮอดแล้วครั้งแรกที่ได้มาเนาะนครพนมเดนาธาตุนครพนมพี่น้องเห็นบ่เห็นอยู่น่ะ ยังเห็นแต่เครื่องเดียวเห็นแต่ละ หลังอันนี้บางเรื่องก็จะมาก็เห็นคันออกไปพอดีมันตุกทางนี้ เห็นแต่สองหู ยังบ่ฮอดพังโอ้ไกลแท้หอดฝั่งแล้ว เ
ร้ายมาได้พี่น้องเด้อ ขอบคุณท่านครับแล้วก็เสียในส่วนนะครับที่มาสังเกตการณ์นะครับให้ได้ข่าวว่าอันนั้นก็คือเรื่องของการที่ยังเข้ามาพบไปแล้วพี่น้องขอกันคลิปน่ะผู้สาวเมา